ดีเจเหรอมันคืออะไรมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็พี่พงศ์เป็นข่าวในวงการดีเจครับเหรอคือเป็นดราม่านิดหน่อยเป็นดราม่าเหรอเป็นดราม่าในวงการต้นเรื่องเนี่ยมาจากอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งไม่รู้พี่บิ๊กรู้จักเปล่าเขาชื่อสอดอสไตล์อ่ะผมเคยเห็นว่าเขาก็เป็นอินฟูเก่าแก่แบบว่าทำมาอยู่นานแล้วก็มีดราม่าไอ้เชี่ยมันเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมมองอยู่ไกลๆแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีประเด็นอะไรเป็นจริงเป็นจังเท่าไหร่ทำไมมันถึงคุยกันเยอะขนาดที่ว่ามันมีดาราต้องออกมาตอบโต้มาคุยเรื่องนี้มันเรื่องนี้มันสังคมมันได้อะไรให้พี่บวงครับพี่บวงลองเล่าให้ผมฟังสิคือตอนแรกอ่ะผมพูดตามตรงว่าผมก็เห็นดราม่านี้ตั้งแต่แรกๆแต่ว่าผมไม่ได้เข้าไปตามรายละเอียดอ่าผมก็เห็นคนโพสต์อยู่มาวันสองวันจนแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคนมันยังพูดถึงเรื่องนี้กันไม่หยุดอีกเหรอวะเนี่ยผมันมก็เลยคือเรื่องอะไรเนี่ยไปดูคือต้นเรื่องเนี่ยมันมาจากคุณสอดอสไตล์นั่นแหละ อ่าคือคุณสอดอสไตล์เขาก็ทำเป็นเพจเป็นโซเชียลมีเดียเป็นอินฟลูเอนเซอร์ปกติใช่ไหมอ่ามีช่อง YouTube แล้วทีนี้เนี่ยมีวันหนึ่งผมก็จำไม่ได้แล้ววันไหนประมาณสัก4-5 วันที่แล้วมั้งอ่าเขาก็โพสต์เป็นเป็นคลิปสั้นอ่าๆแล้วก็แคปชั่นของคลิปเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาไปเรียนดีเจมาประมาณ8 ชั่วโมงอ่าแล้วก็โค้ดประมาณผมโค้ดมานะก็คืออาจจะไม่ได้พูดตามที่เขาพิมพ์เป๊ะๆแต่เขาโพสต์ประมาณว่าเขาบอกว่าตัวเขาเองอ่ะเป็นคนเก่งคือเรียนแป๊บเดียวก็ทำแบบนี้ได้แล้วอะไรกูเก่งแบบเนี้ยอ่าแล้วก็เทสดีกูคือเทสดีบอกว่าฟังเพลงดีอะไรเชี่ยแบบนี้อ่าก็โพสต์ไปแล้วในคลิปก็คือเป็นตัวคุณสอดอสไตล์กับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ้ที่ดีเจบูธดีเจอ่ะ เทิร์นเทเบิลเขาเล่นกันอ่ะเออที่มันจะมีแบบว่าปุ่มให้หมุนให้กดอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ตรงกอ่าลางจะมีไอ้วงกลม2 อันใช่ป่ะอ่าเขาก็แบบว่าทำท่าทำทางอะไรของเขาผมไม่ทราบเพอืมราะว่าผมเองก็ไม่ได้เรียนดีเจมาผมก็ไม่ได้มีความรู้ทางด้านการมิกซ์เพลงอ่าก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่เขาทำเนี่ยมันถูกหรือผิดเขาเรียนมาแบบว่าถูกต้องไหมอ่าแต่ว่าพอเขาโพสต์แบบนั้นเนี่ยคือผมคิดว่ามันเลยทำให้คนที่มีความรู้ด้านเนี้ยเขาก็เข้ามาคอมเมนต์กัน ซึ่งตัวนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่ง คือมีคนในโซเชียลมีเดียบอกว่าจริงๆอ่ะเขาลบโพสต์ไปรอบหนึ่งหรือเขาอีดิทโพสต์อืมคือข้อความก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้พิมพ์แค่อวยตัวเองเขาอาจจะพิมพ์เอ่ดูถูกคนอื่นด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นข้อเท็จจริงยังไงผมไม่ได้เข้าไปเช็คอ่าแต่ว่าอย่างที่ผมบอกผมเข้าไปดูตอนที่ดราม่ามันไปไกลแล้ว2-3 วันแล้วอืมผมเห็นเขาเขียนอารมณ์แบบพูดตรงๆก็คือเขาอวยตัวเองแหละอ่าแต่ว่าเขาไม่ได้ดูถูกคนอื่นอืมอ่าแต่ทีเนี้ย มันเริ่มมีคอมเมนต์แนวว่านี่เรียนมาจริงเหรอทำไมแบบหมุนผิดถูกคือเหมือนคนที่มีความรู้ด้านเนี้ยเขาเข้ามาดูในคลิปอะแล้วเขาเห็นน้องสอดอสไตล์เขาแบบกดปุ่มบางปุ่มหรือหมุนไอ้ปุ่มบางปุ่มเนี่ยทางนั้นที่มันยังไม่ได้เปิดอยู่คือเขาดูไปที่ไอ้ดีเจบูธแล้วเขาก็เห็นใช่ไหมอ่าเออคือมาแนวแบบว่าใช้คำว่าอะไรดีก็มาแซทักวเหรอทักท้วงเหรอประมาณนั้นมามามาทักทักท้วงท้วงว่าแบบเฮ้ยเรียนมาจริงหรือเปล่าอะไรเออย่างนี้ อแล้วมันก็เลยเริ่มมีอารมณ์คุกุ่นนิดหน่อยจากทางฝั่งของน้องสอดอสไตล์ใช่ไหมเขาก็เริ่มตอบโต้แต่เขาไม่ได้มาตอบโต้แนวแบบขอโทษหรือไม่ได้ตอบโต้แนวแบบพูดเป็นกลางแต่เขาตอบโต้แนวเฟียสไงอ่ามาแบบเขาก็เลยเริ่มมีความหมั่นไส้มากขึ้นจากที่คนปกติเห็นก็คือแบบบางคนก็อาจจะมองแค่ว่าเอ้ยมึงมั่นหน้าอะไรแบบนี้แต่อืมก็เฉยๆแค่มาอ่านแล้วก็ไปแต่พอเริ่มมีการตอบโต้เนี่ย มันเริ่มเป็นคนหมั่นไส้มากขึ้น คนก็เริ่มมากระดกแว่นใส่แบบเฮ้ยมึงของจริงเหรอวะมึงเก่งเหรอวะไอ้ได้แค่นี้มึงบอกว่ามึงเก่งแล้วเหรออืมอะไรแบบเนี้ยอืมแล้วมันก็เลยเป็นลูปที่เรียกว่าสลิงแตกก็คือน้องสอดอเขาก็มองว่าคนพวกเนี้ยมาดูถูกความฝันเขาอืมเขาบอกว่าเขาอะเป็นเด็กเขาฟังเพลงมาตลอดเขามีเงินเขาไปต่างประเทศไปงานระดับโลกเทสเขาดีเออเขามาเบิกเนตรเบิกหูให้คนอะไรแบบนี้ เออเออมันก็เลยกลายเป็นลูปของการที่ตอนแรกอะแค่อวยตัวเอง อืมแต่ว่าตอเริ่มเปลี่ยนมาเป็นการดูถูกคนอื่นไงอ่นิดหนึ่งาจากลูปนี้ซึ่งผมพูดตามตรงว่าพอมันมาจากลูปเนี้ยผมไม่ได้มองว่ามันมีใครถูกใครผิด คือมันเหมือนมันก็มีส่วนร่วมที่จะทำให้มันเกิดเหตุการณ์สลิงแตกกันทุกฝ่ายอ่าอ่าแล้วทีนี้พอเขาเริ่มแบบว่าสลิงแตกพอเขาเริ่มด่าการเนี่ยมันก็เลยไปกระทบกับดีเจในวงการที่เป็นตัวจริงไง เออก็เลยมีคนในวงการที่เป็นตัวจริงที่มีชื่อเสียงเนี่ยมาโพสต์ประมาณว่าแบบอย่าไปให้แสงอย่าไปให้ค่าคนอะไรแบบนี้เลยอืมเออมันก็เลย
ตอนนั้นเขาสลิงแตกอยู่แล้ว มันก็เลย คือมันแบบว่ามันไม่เหลือชิ้นดีเลยน้องสดอสไตล์เขาเลยไม่เหลือชิ้นดีเลย คือ เชี่ย เขาถ้าพี่บิ๊กไปดูอ่ะกูไปไล่ให้ดูเขาโพสต์แบบประมาณ20 ชั่วโมงอ่ะโพสต์แม่งชั่วโมงละ2-3โพสต์อ่ะ สภาพคล้ายๆกับ คือไม่นอน คานเยตอนที่ป่วยตอนนั้นใช่ไหมพี่บวง สภาพคล้ายๆกับตอนคานเยสแตกอ่ะ ก็คือโพสต์รัวๆแบบทั้งโพสต์เองทั้งแชร์มาโค้ดอีกทีแบบด่าคนนู้นคนนี้ไปทั่วอะไรแบบเนี้ย แล้วก็บอกว่าผิดหวังจะเลิกติดตามนู่นนี่นั่น ก็เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่มันระเบิดไปรอบหนึ่งตอนแรกอะมันอยู่ในวงการดีเจเฉยแล้วผมก็เลยว่าโอเค มันจะจบแล้ววันต่อมาพอมันสลิงแตกปุ๊บมันลามออกไปนอกวงการดีเจมันไปวงการดาราด้วย เพราะว่าพวกดารานักร้องเนี่ยเขาก็จะมีความแบบอยากเป็นดีเจอยู่ คือมันเป็นเหมือนแบบเวนไดอะแกรมที่มันไม่ใช่วงกลมวงเดียวเป๊ะๆแต่มันก็เป็นวงกลมที่มันทับซ้อนกันใช่ไหมก็มีพี่โดมปกรณ์ลำออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยบอกว่าโอ้พี่โดมบอกผมเองก็อยากมีความอยากเป็นดีเจเหมือนกันคือแล้วเขาก็พูดน้องสดก็สลิงแตกรอบหนึ่งก็ไปซัดพี่โดมอีกรอบหนึ่ง คือต่อยรั่วต่อยทุกทิศอ่ะแล้วก็มีอีกคนหนึ่งชินวุฒิเหรอชินรู้จักชินไหมชินวุฒิก็ออกมาอัดคลิปคือตอนแรกพี่โดมเนี่ยมาเป็นโพสต์ชินวุฒิเนี่ยอัดคลิปเลยบอกว่าเนี่ยผมเห็นดราม่านี้มาสักพักแล้วตอนแรกอะผมก็ไม่คิดว่าจะพูดถึงเรื่องนี้นะแต่ว่าไม่ไหวแล้วต้องพูดถึงเรื่องนี้หน่อยแล้วก็คือใจความในคลิปแบบมันก็เป็นประมาณว่าแบบมึงเป็นใครวะพูดอย่างนี้เลยแบบมึงเป็นใครวะมึงเก่งมาจากไหนวะกูไม่เข้าใจแล้วคือที่มันทำให้เขาแบบว่าไม่พอใจก็คือช่วงที่น้องสอดอเขาสลิงแตกเนี่ยเขาบอกว่าแบบก็กูแบบว่ารู้จักคอนเนคชันเยอะรู้จักคนในวงการกูมีความสามารถอ่ะกูเก่งอ่ะนี่ไงเขาเลยจ้างให้กูไปเป็นดีเจไงเนี่ยกูเรียนมาแค่8 ชั่วโมงเนี่ยกูได้งานจ้างแล้วพวกมึงที่บอกว่ามึงเป็นดีเจมึงเคยไปขึ้นเฟสติวัลเปล่ามึงเคยแบบว่าได้งานจ้างเปล่าอะไรอย่างนี้ไอ้เชี่ยก็เลยคนมันก็เลยแบบทีนี้มันสลิงมันแตกกันทุกคนเลยมันไม่ได้แตกกันแค่ใครคนใดคนหนึ่งแล้วทุกคนแตกหมดแบบโอ้โหน้ำมันเป็นโรยัลเลยทีนี้แล้วพอชินวุฒิออกมาอัดคลิปน้องสอดอเขาก็ไปคอมเมนต์บอกว่าได้เดี๋ยวหนูจะอัดคลิปอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าผมเดานะผมเดาว่าในมุมของน้องสอดอสไตล์อ่ะตอนแรกอ่ะเขาก็ไม่ได้มาดูถูกใครนะแล้วผมก็มองงั้นคืออันนี้ผมย้ำก่อนผมย้ำอีกครั้งผมไม่ทราบว่าต้นเหตุจริงๆอ่ะมันเกิดขึ้นจากอะไรเพราะว่าคอมเมนต์มันเยอะมากไอคลิปต้นเรื่องอ่ะยอดวิวแม่ง4 ล้านกว่าวิวแล้วพี่บิ๊กยอดแชร์ยอดคอมเมนต์แม่งเยอะมากผมไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะไอต้นเรื่องมันคือการที่น้องสอดอเขาไปดูถูกคนอื่นก่อนหรือสำหรับเขาแค่มาอวยตัวเองแบบว่าแต่คนอื่นหมั่นไส้แล้วไปดูถูกเขาก่อนตรงนี้มันมีความคาบเกี่ยวอยู่แล้วไม่รู้ว่ามันเกิดแบบไหนใช่แต่ในมุมของน้องเขาอ่ะน้องเขามองว่าน้องเขาก็ไม่ได้ไปกดใครน้องเขาไม่ได้ไปดูถูกใครเขาก็แค่เรียนดีเจมาแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขารู้สึกดีกับเรื่องนี้เขาแค่อยากจะมาแชร์เขาอาจจะพูดอวยตัวเองมันอาจจะมีความหมั่นไส้แต่ผมว่าตรงนั้นมันไม่ใช่สิทธิ์ที่คนอื่นจะไปด่าอันนี้ถ้าจะพูดตรงๆว่าถ้าน้องเขาไม่ได้ไปดูถูกใครตั้งแต่แรกนะเขาก็แค่บอกว่าเขาเทสดีเขาเก่งแค่นั้นมันจบน้องเขาก็เลยเหมือนทำคลิปออกมาอธิบายประมาณนี้ว่าแล้วมึงมาด่ากูทำไมอ่ะกูก็อยู่ของกูดีๆมึงมาดูถูกความฝันกูทำไมมึงมาดูถูกความชอบกูทำไมกูชอบตรงเนี้ยถึงแม้ว่ามันจะมีอาการสลิงแตกก็จริงสติแตกก็จริงที่เขาไปไล่ด่ากาดแต่ว่าในมุมนึงอ่ะผมมองว่าคือถ้าเขาไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนอ่ะมันก็เป็นปฏิกิริยาตอบโต้ที่เขาคิดว่าเขาต้องป้องกันตัวเองถึงแม้มันออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้ถ้าเขาจะพูดแบบแฟร์ก็เป็นเรื่องราวมาจนปัจจุบันมันก็ซาไปนิดนึงแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวละครใหม่ที่จะมาจอยเดอะไฟหรือเปล่าอันนี้มันจบอย่างเรื่องเนี้ยก็อย่างที่ผมบอกกันเหมือนมันจะจบหลายวันแล้วแม่งก็มีตัวละครใหม่แจมเข้ามาแล้วน้องสอดอเขาก็ไปสลิงแตกรอบแบบเนี้ยวนลูปมาประมาณ 2-3 วันแล้วก็ถือว่าน้องเขาสู้ขาดใจไหมล่ะว่าแบบมีใครขึ้นแบบว่ากูอัดเข้าไปอย่างเดียวกูไม่สนนะกูไม่มีชั้นเชิงกูใครพูดถึงกูคอมเมนต์กูยัดหรือว่าพี่บงอยากจะเตือนหรือคิดว่าไอ้เชี่ยเขาก็ทำถูกแล้วหรือยังไงผมมองว่าผมไม่ได้มีสิทธิ์จะไปเตือนไปอะไรใครหรอกแต่ว่ามันทำให้ผมมองเห็นถึงภาพตอนที่ผมสลิงแตกเหมือนกันผมเข้าใจเลยตอนที่น้องสอดอเขาสลิงแตกแล้วเขานอนไม่หลับเป็นวันอ่ะคือพี่พิกไปนั่งดูอ่ะแม่งโพสแบบว่า4 โมงเย็น4 โมงครึ่ง5 โมง5 โมงครึ่ง6 โมงทุ่ม 1 ทุ่มครึ่ง2 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่มครึ่งแล้วก็ไปอย่างเงี้ยจนแบบตี 1แล้วก็พักไป
ตีห้ามาต่อ มึงนอนไม่หลับ ตีห้า6 โมง7 โมง 7 โมงครึ่ง8 โมง 9 โมงเที่ยงแล้วก็พักไป อ๋อมึงเหนื่อย มา4 โมงเย็นมาต่อ คือ คือมันแบบนี้เลยเว้ย พี่บวก มันเป็น ไม่ ลูปของแบบ completely สลิงแตก พี่บุ๋มไม่ได้มองว่าเขาเป็นคนที่แบบว่ามีแนวคิดที่แปลกหรือว่าอะไรไง แค่มองว่าเขาก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่อาจจะชมตัวเองเล่นสนุกสนานเกินไป แล้วก็พอโดนคนด่าก็เขาก็ตอบโต้แบบคนปกติธรรมดาเราเข้าใจจุดนั้นมาก่อนหรือยังไง ไม่คือผมมองว่ามันแปลกอยู่แล้ว เพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนที่ชอบมาอวยตัวเอง แต่สำหรับผมอ่ะแปลกกับผิดคนละเรื่อง แปลกกับไม่สมควรอ่ะมันคนละเรื่อง คือแปลกมันคือสิ่งที่ผมไม่ได้ทำแล้วผมก็ไม่ค่อยเห็นใครทำอย่างนี้เท่าไหร่มันคือนิยามของคำว่าความมั่นหน้ามั่นโหนกอะแหละแต่มันไม่ใช่เป็นเรื่องผิดที่แบบมันจะไปทำร้ายคนอื่นนึกออกใช่ปะคือเขามั่นมันก็เรื่องของเขาคือไอ้ความมั่นหน้ามั่นโหนกเนี่ยจริงๆถ้าจะให้พูดตามตรงอ่ะมันควรจะเป็นคนใกล้ตัวเตือน เพราะว่าความมั่นใจจนเกินไปอ่ะมันไม่ทำร้ายใครหรอกนอกจากตัวเองใช่ไหมแต่ที่ผมเห็นมันคือคนก็ไปลุมแซะลุมต่อว่าจนแบบว่าพอมันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาบวกกับตัวเขาเองก็คงแบบว่าเขาจัดการกับอารมณ์ตรงนี้ไม่ได้เขาก็ตอบโต้ไปด้วยความเฟียสใช่ป่ะด้วยความฉุนเฉียวมันก็เลยเป็นลูปที่เนี่ยมันออกมาดูแย่แบบเนี้ยแล้วพี่บวง ผมมองในมุมนั้น นึกย้อนกลับไปตอนของตัวเองแล้วเราได้บทเรียนอะไรหรือว่ามันรู้สึกยังไงอะที่แบบว่าพี่บวงเป็นคนหนึ่งที่เข้าใจได้ว่าตอนนี้คุณสอดอสไตล์กำลังรู้สึกยังไงอยู่ก็ผมพูดตามตรงว่าแม่งคือเหตุการณ์ใกล้ๆกันเลยตอนที่ผมสลิงแตกไอตอนแฮชแท็กมองโน้ไม่ผิด ผมว่าเป๊ะเลยเว้ยคือผมก็มีมุมมองที่ว่าผมไม่ผิดไงแล้วมันก็จะมีคนที่มองว่าผมผิดถูกปะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันต่างกันตรงที่น้องเขาก็ไม่ได้ไปพูดจาออฟเฟนส์ใครเพราะฉะนั้นจริงๆในกรณีของน้องเขาอ่ะมันดูดีกว่าของผมอีกนะเพียงแต่ว่ารีแอคชั่นของน้องเขาอ่ะเขาเฟียสกว่าของผมคือรีแอคชั่นของผมอ่ะตอนนั้นผมนอนไม่หลับผมนั่งอ่านทวิตแล้วผมก็ตอบก็จริงนะแต่ผมไม่ได้ตอบแบบเฟียสผมไม่ได้ไปด่าคนอื่นผมไม่ได้พูดคำหยาบผมไม่ขึ้นกูมึงด้วยซ้ำอาจจะมีบางคนที่แบบขึ้นกูมึงที่แบบเขาแบบพิมพ์ด่าว่าแบบมึงต้องไปตาย7 ชั่วโคตรอ่ะแต่ว่าในเนื้อความที่ผมตอบอ่ะผมก็ยังตอบด้วยหลักโลจิกว่าแบบเฮ้ยถ้าคุณไม่พอใจหรือแบบถ้ามึงไม่พอใจอ่ะมึงก็คุยกับกูด้วยเหตุผลได้นะคือผมไม่ได้จะไปด่าตอบโต้อะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นสิ่งที่มันเป็นความแตกต่างที่พอมองย้อนกันไปนะซึ่งย้ำอีกครั้งผมไม่ได้จะมาสอนใครอันนี้แค่แบบว่าลองเปรียบเทียบเหตุการณ์แล้วก็ถ้าจะให้พูดตามตรงเนี่ยจริงๆแล้วถามว่ามันส่งผลกระทบอะไรกับหน้าที่การงานเราไหมก็ผมก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆมันส่งผลดีหรือส่งผลแย่เพราะว่ามันไม่มี alternate timeline ที่ว่าถ้ามันมีอีก timeline นึงที่ผมทำตัวดีผมไม่ได้ไปปากหมาผมอาจจะดังกว่านี้ก็ได้หรือปัจจุบันผมอาจจะดับไปแล้วก็ได้แม่งไม่มีคนรู้จักอะไรแบบนี้ผมเลยไม่รู้ไงว่าจริงๆแล้วสำหรับผมอ่ะผมคิดว่าการตอบโต้แบบไหนเมื่อแบบว่ามันมีเหตุการณ์นี้ขึ้นมาแล้วอ่ะที่มันจะดีที่สุดคือถ้าจะให้แนะนำอ่ะคงแนะนำได้แค่แบบว่าก็สงบสติอารมณ์นั่งอยู่เฉยๆแต่ต่อให้แนะนำคนอื่นได้แต่ตัวเองยังทำไม่ได้เลยถูกไหมคือบางทีนะคือบางสิ่งบางอย่างที่เราแนะนำคนอื่นอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่าเราทำได้เว้ยแต่แค่ว่าเรามองเห็นว่ามันควรจะไปทางนี้คือถึงกูทำไม่ได้อะแต่กูก็พยายามทำอยู่ไงแต่กูอาจจะทำไม่ได้นะผมว่ามันก็ยังเตือนกันได้นะเว้ยต่อให้แบบว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราทำได้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มาคุยเพื่อเป็นการบัฟว่าบอกว่ากูเก่งกว่ามึงอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่ว่าบอกให้รู้ว่าเฮ้ยเชี่ยทางเนี้ยกูเคยเดินแล้ว is a rough road brother มึงควรจะเดินทางนี้ถ้าเกิดว่ากูเลือกเดินใหม่ได้กูคงจะเลือกทางนี้อะไรอย่างเงี้ยสมมุติผมเป็นคนที่อยู่ใน position ของคุณสอดอสไตล์ตอนนี้แล้วผมรู้สึกว่าเชื่อให้กูปวดหัวมากเลยเนี่ยการต้องมานั่งดิวมานั่งรับอะไรกับคนพวกนี้เนี่ยแล้วผมมาถามคำปรึกษาให้บวงเชื่อเอาไงดีวะกับเหตุการณ์นี้พี่บวงจะแนะนำให้ผมรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไงถามคนที่ผ่านมาแล้วนะถ้าพี่บิ๊กเจอเรื่องนี้นะผมจะไม่แนะนำผมจะบอกว่ามึงอยู่ไหนมึงมาแดกข้าวกูเดี๋ยวนี้จริงเหรอผมบอกเลยว่าไม่มีคำแนะนำไหนที่หยุดอาการสลิงแตกได้เว้ยเชี่ยคือถ้าสมมติอาการสลิงแตกมันคือมันเหมือนมึงหิวข้าวอ่ะมันมีทางเดียวคือมึงต้องแดกข้าวมันไม่มีทางอื่น
เพราะฉะนั้นเนี่ยคืออาการสลิงแตกเนี่ยผมมองว่ามันไม่มีทางอื่นที่จะแก้ไขได้นอกจากมึงต้องหยุดคิดถึงแม่งอ่ะซึ่งทางเดียวก็คือการที่แบบผมต้องไปคุยกับพี่บิ๊กให้พี่บิ๊กนึกถึงเรื่องอื่นชวนไปแดกข้าวชวนไปดูหนังชวนแบบเฮ้ยไปเที่ยวกันไหมไปแบบร้านเหล้าไปเที่ยอะไรก็ได้ให้มันหยุดนึกถึงเรื่องเนี่ยถ้าสมมุติไปแนะนำว่าแบบเฮ้ยคุณวางมือถือลงเถอะคุณอย่าคิดเรื่องนี้ไม่มีทางเกิดขึ้น ทำไม่ได้ไม่ได้มันเป็นคำแนะนำที่จากคนภายนอกหรือจากคนที่ไม่เคยผ่านมามันดูเหมือนจะเป็นคำแนะนำที่ make sense นะแต่สำหรับคนที่ผ่านมาแล้วคือมันไม่ได้เว้ยมันเหมือนแบบสมองมนุษย์มันไม่ได้ทำงานอย่างนั้นอะแล้วที่คุณสอดอสไตล์เขาตอบโต้สังคมเนี่ยเขาสมมุติว่าเขาใช้ความเฟียสเลเวลนี้แล้วถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบของพี่บวงสมมติว่าอยู่เลเวลนี้คือไม่ถึงอยู่เลเวลต่ำกว่าแต่ว่าถ้าจะให้แนะนำการตอบโต้ผู้คนหรือว่าในสเกลสาธารณะเนี่ยพี่บวงจะแนะนำให้ใช้เลเวลคุณสอดอสไตล์หรือของพี่บวงหรือน้อยกว่านี้ไปอีกหรือมากกว่านี้มันแบบไหนมันดูเหมาะสมที่สุดขึ้นอยู่กับบุคลิกของคุณขึ้นอยู่กับบุคลิกของคุณดูน้องเบียร์พูดได้พูดชื่อได้โดนฟ้องนะผมไม่ได้กล่าวหาอะไรเขาไม่ได้กล่าวหาแล้วน้องเบียร์ไงน้องเบียร์เนี่ยคือภาพลักษณ์เขาบุคลิกเขาตอบโต้แบบนั้นได้ไงเขาทำแบบนั้นได้แต่ผมไม่ได้อยู่ในตำแหน่งผมไม่ได้อยู่ในโพสิชันที่ผมมีภาพลักษณ์ที่จะตอบโต้แบบนั้นได้ไงอยู่ที่บุคลิกหน้าตาถ้าเกิดว่าคุณซอดอสไตล์เขาก็เป็นสไตล์นี้ไปแล้วเขาก็จัดเต็มที่แต่ว่าเอาตรงๆถ้าจะให้วิเคราะห์นะผมคิดว่าบุคลิกของน้องเบียร์กับน้องสอดอสไตล์เขาก็ไม่ใช่แบบเดียวกันคือสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าจริงๆแล้วเขาไม่ควรทำแบบนี้ในกรณีของน้องสอดอนะแต่มันไม่ทันแล้วคือการทำแบบเนี้ยมันเอฟเฟกต์กับอะไรรู้ป่ะมันเอฟเฟกต์กับคอนเนคชันที่เขามีนั่นแหละที่เขาภูมิใจว่าเขามีคอนเนคชันกับนักธุรกิจกับข้าราชการที่แบบมีหน้ามีตาในสังคมแต่คุณมาทำตัวแบบนี้คุณลองคิดดูดิมันใครมันอยากจะแอสโซเชตกับคุณอีกใครมันอยากจะมาแบบร่วมงานกับคุณอีกในอนาคตคือเจอหน้ากันในสังคมเขาก็อาจจะแบบใส่หน้ากากคือเรารู้อยู่แล้วยิ่งสังคมสูงเท่าไหร่มันยิ่งต้องใส่หน้ากากถูกป่ะแต่ว่าในใจเขาคิดยังไงคือคุณไม่นึกถึงเรื่องนั้นเหรออะไรแบบเนี้ยมันก็โดยรวมผมว่าอย่างที่บอกเขาไม่ได้อยู่ในโพสิชันที่เขาทำแบบนี้แล้วมันจะเป็นผลดีเชียร์นี่สรุปดีว่าประมาณได้ในมุมผมนะเอาจากที่พี่บวกให้คำแนะนำมาก็คือการรับมือแบบนี้เนี่ยในมุมของความเป็น professional มุมหนึ่งก็คือว่าไอเชี่ยก็มันก็เป็นสิทธิ์ในการตอบโต้คุณอยากจะพูดอะไรคุณก็พูดไปแต่ว่ามันไม่น่าจะช่วยเพิ่มให้มึงมีมิตรภาพมากขึ้นมิตรภาพที่ดีๆอาจจะระวังอะไรที่เป็นแบบนี้อะไรประมาณนี้ใช่มันไม่ได้ส่งเสริมหน้าที่การงานของคุณเท่าไหร่มันฟีดอีโก้คุณ